นไปชมสถานที่ต่างๆตามในเมืองกันค่ะตามมาเลยค่ะนะคะเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองบันไดนี้ชื่อบันไดสิงโตนะคะเราสามารถจะนัดพบกันที่ภาษาสวีเดนเลยอนทรัพพันอันนี้ก็คือพาร์คนะคะอันนี้คือจุดใจกลางเมืองจริงๆเลยค่ะร่องน้ำก็จะเชื่อมต่อกันเรื่อยๆฝั่งขวามือนะคะฝั่งด้านนี้เป็นพาร์คนะคะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูเดี๋ยวเดินดูสีสันของใบไม้ค่ะ
ลำนี้นะคะเมื่อก่อนเป็นภัตตาคารอาหารจีนนะคะนี่เป็นเรือได้ล่มไปแล้วยังไม่ได้ขึ้นอันนี้เราก็มา